ไอ้ meatball porridge กันเต็มสตรอไอ้ฮีกันเสียมโดนะไอ้ฮีบองซาปอมา วกซาปอมันนี่จอนินอามาหมอเขาจูสอชิงปรุนวาร์เละปรุนนะเละมักจะชิงให้ฮีบูฟาฮีน้องนี่อันเนี้ยให้ฮีเป็กขัดนี่ให้มีเป็กขัดอะบูฟาฮีน้องนี่ก็เตลโดนะจวนให้ฮีที่ฮันนินอะไรตั้งอินเพลขัดกันเพลังที่ฮันนินกันเพลังอะจนให้ฮีบูหอบเนนะเมกบตัวมักจากขานี่อะให้ฮีไลท์โซยาซอสกันแต่ละงาเตมินจะเห็นให้ฮีฟิชซอสอันเนี้ยให้ฮีอามาเนนะบูเจอเนนะเมกบตัวมักจากอันนี้งะจอนินติลายะปรุนวาร์กันเด่นข้าตาริมติหุยนานะเตลเนนกันกังริมตุยโดนั่นเองตัวนี้เตลกันทากังะปรุนวาร์ติริมตุยนันและตัวน่ะจอนินชิตุยเตลพออารมณ์สักตัวปรุนวาร์กันดินลีค่ะกันหันทากังโอตัวน่ะจอนินกันโซเจอร์ที่ข้าเรา ready เดี๋ยวต่อเมียอามินโดนไหนเตียเฮนินให้โซทิ้งข้ากระทักเจ้าอันนี้จอนินตัวน่ะจอนินกันเราสอกตวงจอนินให้ฮีเตลที่ริมตุยตูข้าอันนี้จังหวะฮียันกันเตลบอกว่าจวนนินให้ฮีเจนเซียมซอสประคัด hot chili sauce เนี้ยดูเละแต่เห็นกันเตลบอกว่าที่ฮันนิน ready ตักินกันในไทยตัว black pepper เนี่ยแหละ white pepper พออัตไทยบอกนี่ที่ข้าอันนี้นะตัวตานะกันนนเตลบอกนี่วันนี้ตานะจวนเฮติซงนี่รอเซกันโลเมมันเราไลน์เละมันเรา share เนี่ยมันเรา view สักตัวเจนกันโซเมให้ let's cook yummy มีเจ้าเจ้าก็จังอินหลอมทูกันซะแย่